ต้องการมองหารถยนต์และมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีราคาประหยัดต้องมาที่งานบางกอกยูสคาร์โชว์ครั้งที่ 9 งานแสดงรถยนต์มือ 2 พร้อมบิ๊กไบค์ที่ล้วนคัดสรรคุณภาพมาตรฐานพร้อมมีการันตีทุกคันอนุมัติรวดเร็วทันใจวันที่ 3-9 เมษายนนี้ณ Exhibition Hall 2-4 Impact เมืองทองธานีจัดโดยกลังปลีกรุ๊ป